าเดี๋ยวก็ซื้อเสือยางไปก็ต้องเสือเป็นน้ำยางที่ห้องเนี่ยนะเราไม่เสือนี่เสือไอ้เสือลูกนะฮะลูกยางก็เนี่ยไอ้ที่เป็นกระปุกที่เป็นกระป๋องบางถึงจุดได้บางจุดเขาก็เอาไปทำแต่ก่อนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วก็เขาออกไปหายตั้ง15 ปีย้ายไปอยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอกแล้วก็เข้ามาอยู่ก็ไปอยู่กับ เรนนิง ไปอยู่กับใคร ไปอยู่กับแฟนเขาคุณเรนนิงแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ปีเตก็จัดการบ้านให้หลานของเขามีห้องนึงอยู่อายุประมาณ60แล้วลูกกี่คนนะที่เสียหมดเลยลูกมีคนเดียวอ๋อลูกเขาจะเสียไปนานนะแต่ญาติเขาก็อยู่ผมมาหลานได้คนหนึ่งลูกของลูกชายที่ก็อันนี้ก็ทำแล้วบ้านเขาก็มาขอใหม่เดี๋ยวนี้สภาพที่เขาอยู่จากร้านบ้านก็มาตรวจที่เราเวลาเมาะเขาขึ้นลงนี่หมายความว่าต้องแล้วก็ไปบ้านกำนันว่าไม่ได้ดูแลกำนันไม่ได้ดูแลพ่อกำนันบอกว่าคนนี้เอาไปย้ายไปที่อื่นนะแล้วก็มาสัมภาษณ์การพูดคุยแต่การวิเคราะห์คนไข้ของนายอำเภอมันไม่ได้วิเคราะห์ทางโรควิเคราะห์ถึงศักยภาพคุณได้อะไรบ้างที่เขามีเดินไม่ได้เก่งๆว่านี่ตกแล้วตกไม่ตายก็มาจากบริจาคบางมีใครก็มาอยู่กี่ปี2 ปี2 ปีคุณกลับมาอยู่ไหม2 ปีประมาณไม่ถึงพอดีถ้าถึง2 ปีแล้วกำลังให้บ้านเข้มแข็งแล้วไม่ถึงแต่ประมาณพอดีไทยเข้มแข็งจบแล้วก็เข้ามาอยู่เลยเขาก็ไม่ได้ย้ายเข้ามานี่ว่าทางยาหาจะประสานอนามัยผมก็อยู่โรงพยาบาลนี้อาหารก็มีติดชื่อมาไม่เป็นแล้วก็ไปเยี่ยมเด็กคนนี้เยี่ยมยายหลานชื่อร้านเนี่ยปาตินใช่ไหมปาตินเด็กที่เป็นป .6 แต่เนี่ยเขาไม่ปาตินแม่ยายไม่ใช่แม่ปาตินชาบารก